ตามสตอรี่ภูมิใจเสนอณอำเภอนอกชานเมืองหลวงที่ห่างจากความแออัดของผู้คนและไม่ค่อยพลุกพล่านมากนักการดำเนินชีวิตของแต่ละครอบครัวก็เป็นเกษตรกรบ้างรับจ้างงานบริษัทบ้างโรงงานอุตสาหกรรมบ้างและเป็นข้าราชการบ้างแต่ก็ปรับปรายด้วยส่วนใหญ่แล้วคนที่นี่จะประกอบอาชีพทำนากันมากกว่าเพราะน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปีพอว่างจากการทำนาก็ทำสวนบ้างหรือเข้าไปหางานทำที่กรุงเทพซึ่งการเดินทางไม่ไกลมากนะเพราะในทุกวันนี้สะดวกสบายไม่เหมือนแต่เก่าก่อนกิติเป็นเด็กหนุ่มสมัยใหม่เพิ่งกลับจากเรียนที่กรุงเทพเพราะปิดเทอมนั่นเองจึงกลับมาที่บ้านเพื่อช่วยพ่อแม่ทำนาแบ่งเบาภาระของครอบครัวกิติเป็นลูกคนเดียวของครอบครัวดังนั้นทุกอย่างจึงเป็นความหวังของพ่อและแม่กิติเป็นเด็กเรียนเก่งโดยสอบได้ทุนการศึกษาของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครซึ่งในปีนี้เขาได้อยู่มหาวิทยาลัยชั้นปีที่4อีกไม่นานก็จะสำเร็จการศึกษาแล้วกิติเป็นเด็กหนุ่มหน้าตาดีนิสัยดีไม่มั่วสุมกับอบายมุขใดๆตามกระแสในสังคมปัจจุบันตั้งหน้าตั้งตาเรียนหนังสืออย่างเดียวการเล่นเกมหรือเรื่องเที่ยวต่างๆก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่จนเพื่อนๆล้ออยู่ประจำว่าไอ้เฉิบแต่กิติก็ไม่ได้โกรธเคืองเพื่อนแต่อย่างใดมีแต่ยิ้มให้แล้วก็พูดว่าดีเสียอีกเท่ออกจนเพื่อนๆต้องเลิกล้อกันไปก็เพราะว่าล้อยังไงกิติก็ไม่ได้โกรธไม่เกลียดเขาเอาเสียเลยในวันนี้กิติตื่นนอนแต่เช้าเดินออกมามองไปยังท้องทุ่งอันเขียวขจีสุดลูกหูลูกตาสายลมพัดเอ่ยๆยามเช้าช่างหอมฟุ้งของดอกข้าวอบอวนไปทั่วท้องทุ่งพันเหลือบไปเห็นพ่อกำลังสตาร์ทรถอีแท็กหรือรถไถเดินตามนั่นเองเพื่อจะออกไปทำงานที่นาซึ่งอยู่ไม่ไกลนักกิติจึงถามพ่อว่าพ่อจะไปไหนครับแต่เช้าเชียวพ่อหันมามองแล้วตอบว่าพ่อจะไปดูรอบดูเบ็ดที่ทุ่งนาสักหน่อยดักไว้เมื่อวานเย็นจะไปด้วยกันไม่ลูกกิติได้ยินดังนั้นจึงรีบวิ่งไปเปลี่ยนชุดลุยทุ่งแล้ววิ่งกระโดดขึ้นรถอีแท็กของพ่อเพื่อเดินทางออกไปยังที่ท้องนารถอีแท็กของพ่อเล่นผ่านเส้นทางบนท้องทุ่งไปอย่างช้าๆเล่นผ่านท้องทุ่งนาอันเขียวขจีมองเห็นใบข้าวพลิ้วสะบัดไปตามแรงลมยามเช้าพ่อถามว่าลูกจะเรียนจบเมื่อไหร่เนี่ยพ่อกับแม่จะได้เตรียมไปรับปริญญาด้วยที่กรุงเทพกิติจึงตอบพ่อว่าปลายเดือนมีนาที่จะถึงนี้แหละครับแต่ต้องรับปริญญาในปีหน้านู้นผู้เป็นพ่อจึงพูดว่าอ๋อพ่อก็นึกว่าจบแล้วรับปริญญาเลยเสียอีกแน่ถ้าลูกจบแล้วจะไปทำงานอะไรล่ะกิติจึงตอบพ่อไปว่าผมกะจะไปสอบราชการดูนะครับเพราะรุ่นพี่สอบติดราชการหลายคนที่ผ่านมาพ่อได้ยินก็พยักหน้าแล้วจึงพูดขึ้นว่างานราชการมันก็ดีนะแต่ถ้าผิดหวังเกิดสอบไม่ได้ก็ทำงานอื่นที่สุจริตนะลูกนะพ่อไม่บังคับหรอกหากไม่ถูกใจงานอะไรจะมาทำนากับพ่อก็ได้พ่อของกิติยิ้มอย่างใจดีพูดกับลูกชายพอผ่านมาสักพักก็มาถึงที่พ่อได้วางเบ็ดและรอกดักปลาเอาไว้ซึ่งเป็นริมคลองสายเล็กๆที่พาดผ่านท้องนามาแสนไกลพ่อหยุดรถและพูดว่าป่ะลูกถึงที่พ่อดักปลาแล้วลงไปดูสิกิติได้ยินดังนั้นจึงกระโดดลงจากรถวิ่งไปดูรอบของพ่อที่ดักพอยกรอบขึ้นมาก็ปรากฏว่าปลาเต็มรอบเลยทีเดียวมีทั้งปลาช่อนปลาหมอและปลานิลตัวขนาดใหญ่ในรอบดักยังมีปลาขนาดเล็กอีกหลายตัวอัดแน่นอยู่ในนั้นพ่อของกิติบรรจงแกะเชือกที่มัดรอบคัดเอาแต่ปลาตัวใหญ่ๆหลายตัวใส่ลงในถังส่วนตัวขนาดรองลงมาพ่อเอาปล่อยลงคลองเหมือนเดิมแล้วพ่อจึงพูดว่าเราคัดเอาปลาตัวใหญ่ๆเพื่อมาทำเป็นอาหารส่วนตัวอื่นๆขนาดรองลงมาเราก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเพื่อจะได้แพร่ขยายพันธุ์ต่อไป
ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกิติจึงยิ้มและทำตามคำของพ่อคัดปลาตัวเล็กๆปล่อยสู่ลำคลองซึ่งเป็นที่มาของมันนั่นเองกิติช่วยพ่อเก็บปลาคัดปลาจากการดักรอบและวางเบ็ดซึ่งได้ปลามาเป็นจำนวนมากพ่อจึงขับรถอีแท็กมาที่กระท่อมปลายนาเพื่อล้างทำความสะอาดเพราะเลอะโคลนไปหมดทั้งพ่อทั้งลูกพ่อจึงก่อไฟขึ้นและตะโกนบอกกิติลูกชายว่ากิติลูกไปเอาปลาที่ตายแล้วมาให้พ่อหน่อยจะเอาไปย่างไฟเป็นอาหารในเช้านี้กิติได้ยินดังนั้นจึงไปคัดปลาที่ตายแล้วมาได้สัก4-5 ตัวรีบส่งให้พ่อเพราะในขณะนั้นถ่านกำลังแดงได้ที่พอดีพ่อนำปลาย่างลงบนเตากลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วท้องทุ่งเลยทีเดียวพ่อจึงพูดว่าอ้าวว่าละพ่อลืมเอาห่อข้าวที่แม่เองเตรียมไว้มาด้วยเลยจะพากันมาอดข้าวซะละมั้งเนี่ยพ่อเหมือนหัวเสียกับความผิดพลาดลืมเอาห่อข้าวที่แม่เตรียมไว้มาด้วยและดันพาลูกชายมาอดข้าวอีกแต่พันมีเสียงหนึ่งดังขึ้นเฮ้ยไอ้ทิศกินย่างปลาเองนี่หอมไปไกลถึงนาข้าเลยเว้ยเฮ้ยเป็นเสียงลุงสมนั่นเองซึ่งนาของแกอยู่ถัดไปจากพ่อและมีอาณาเขตติดกันตลอดเป็นแนวยาวหลาย10 ไร่ลุงสมจึงพูดต่ออีกว่าข้าเอามาแต่ข้าวเปล่าแต่ดันลืมกับข้าวไว้ที่บ้านกะว่าจะมาพึ่งเองนี่แหละพ่อได้ยินดังนั้นจึงหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าลุงสมอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยผมก็ลืมข้าวมีแต่ปลาย่างอย่างเดียวลุงสมได้ยินดังนั้นก็หัวเราะตามพ่อไปอีกคนและทั้งสามก็ทานข้าวเช้าอย่างอร่อยที่กระท่อมปลายนาช่างเป็นบรรยากาศที่หาไม่ได้อีกแล้วจริงๆลุงสมจึงเอ่ยว่าหลานชายเอ้ยที่เรากำลังกินข้าวอยู่เนี่ยขนาดเศรษฐีมีเงินเป็นร้อยล้านก็ทำไม่ได้เหมือนเราหรอกเอ็งว่าจริงไหมล่ะฮ่าฮ่าฮ่ากิติได้ฟังลุงสมแล้วก็ยิ้มขำลึกๆเพราะคงจะเป็นอย่างที่แกว่าจริงๆพ่อจึงถามลุงสมว่าแล้วลุงสมมาทำอะไรล่ะเช้านี้งานที่นาก็เสร็จหมดแล้วนี่นาลุงสมก็ตอบว่าข้าไปหาดูต้นรักกับต้นยมสักหน่อยที่เนินข้างหน้าโน้นพ่อจึงถามต่ออีกว่าแล้วลุงสมจะไปหามาทำอะไรเอามาทำฟืนเหรอไม่คุ้มหรอกกระมังเดินตั้งไกลลุงสมจึงพูดว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นข้าจะเอามาปลุกเสกทำรักยมน่ะพ่อจึงพยักหน้าเพราะรู้ดีว่าลุงสมเป็นคนที่มีคาถาอาคมระดับต้นๆเลยทีเดียวและลุงสมจึงถามพ่อของกิติว่าแล้วเองล่ะไอ้ทิศมาทำอะไรล่ะวันนี้จะพาลูกชายมาหัดทำนาหรือพ่อจึงตอบไปว่าผมมาดูน้ำที่นานะครับกลัวจะล้นคันท่วมข้าวของลุงนะสิลุงสมได้ยินดังนั้นเอ็งรีบไปดูให้ดีเลยนะถ้าน้ำล้นคันนามาท่วมนาข้าวของข้าคงได้ถีบเอ็งเป็นแน่และทั้งคู่ก็หัวเราะอย่างเป็นกันเองกิติจึงพูดขึ้นว่าตาสมจะไปหาไม้ให้ผมไปช่วยแบกไหมครับลุงสมได้ยินดังนั้นพลันหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าข้าไม่ได้เอามาสร้างบ้านหรอกนะเว้ยจะเอามาทำของขลังต่างหากพูดไปเองไม่รู้เรื่องหรอกกิติได้ฟังดังนั้นจึงรู้สึกงงสงสัยในคำตอบจึงหันไปบอกกับพ่อของตนว่าพ่อให้ผมไปกับตาสมได้ไหมครับผมอยากจะรู้ว่าแกจะทำอะไรพ่อพยักหน้าแล้วก็พูดว่าก็ไปสิวันนี้ไม่ได้ทำอะไรพ่อมาดูน้ำที่นาเฉยๆหรอกลุงสมจึงพูดว่าเฮ้ยพวกเองไม่ได้ถามข้าเลยนะว่าจะให้ไปด้วยไหมออกันเองเลยจริงๆคนสมัยนี้ทั้งสามสนทนากันหน้ากระท่อมสักพักแล้วลุงสมก็เดินนำหน้ากิติไปเดินตะเลาะไปตามคันนามุ่งตรงสู่เนินเล็กๆข้างหน้าที่มีต้นไม้ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่นเต็มไปหมดลุงสมจึงพูดว่านี่เป็นนาของไอ้จันเพื่อนของลุงเองแหละมันหวงนามันมากพอตายไปเห็นเขาลือกันว่ามันมาหลอกคนที่มาหาหน่อไม้จนแตกกระเจิงไปนะกิติได้ยินดังนั้นคนลุกสู้แล้วถามลุงสมว่าแล้วตาสมไม่กลัวหรือครับลุงสมได้ยินดังนั้น
กลัวกับผีนะสิถ้ามันมาหลอกข้าจะทีบให้มันกลิ้งไปเลยพลางแกก็กวาดสายตาไปดูต้นไม้ต้นแห้งๆต้นหนึ่งซึ่งเหมือนว่าจะยืนต้นตายเป็นต้นรักนั่นเองลุงสมแกก้มลงเอามีดขุดบนดินเพื่อหารากของมันซึ่งมีลักษณะสีดำลุงสมค้นหารากที่ชี้ไปทางทิศตะวันออกแล้วแกก็ท่องคาถาว่าเจ้ารักเอ๋ยจงไปอยู่กับพ่อจงช่วยพ่อให้สำเร็จสมความปรารถนาด้วยเถิดนะมะพะทะอาคัตฉายะแล้วแกก็ดึงรากนั้นขึ้นมาได้ประมาณท่อนเล็กๆท่อนหนึ่งพอได้ท่อนไม้มาแล้วแกก็หันหลังแล้วเดินออกไปทันทีไม่พูดไม่จาจนกิติต้องวิ่งตามแกกลับไปพอเดินพ้นเนินมาแล้วแกก็เดินไปที่ปลายนาของพ่อมีต้นมะยมอยู่ต้นหนึ่งซึ่งกิติจำได้ว่าตอนเด็กๆเคยสอยลูกมะยมมากินอยู่บ่อยๆแต่ตอนนี้มันได้ตายไปแล้วเป็นต้นแห้งๆยืนต้นตายอยู่อย่างนั้นแล้วลุงสมก็ทำเหมือนเดิมแกเริ่มขุดรากที่ชี้ไปทางทิศตะวันออกแล้วท่องคาถาว่าเจ้าโยมเอ๋ยจงไปอยู่กับพ่อจงช่วยพ่อให้สำเร็จสมความปรารถนาด้วยเถิดนะมะพะทะอาคัตฉายะแล้วแกก็ดึงรากนั้นขึ้นมาได้ท่อนเล็กท่อนหนึ่งแกก็ทำเหมือนเดิมหันหลังแล้วเดินจากไปโดยไม่หันกลับไปมองต้นมะยมอีกแกก็เดินมาที่กระท่อมของกิติเพื่อพักเหนื่อยพอเห็นดังนั้นจึงพูดว่าอ้าวลุงสมเดินไปให้ควักไปทั่วทุ่งไปหมดได้ท่อนไม้เป็นเชื้อฟืนเล็กๆแค่นี้หรือแล้วพ่อก็หัวเราะเยาะลุงสมได้ยินดังนั้นจึงพูดว่าเอ็งไม่รู้อะไรข้าไม่อธิบายหรอกนะ แล้วลุงสมก็ลาทั้งสองพ่อลูกกลับไปบ้านของแกเวลาผ่านไปบ่ายคล้อยของวันพ่อและกิติก็เดินทางกลับบ้านเส้นทางที่ผ่านกลับบ้านพ่อของกิติขับรถอีแท็กลัดเลาะไปตามเส้นทางซึ่งเป็นท้องทุ่งสุดลูกหูลูกตาและหาดูไม่ได้เลยในเมืองกรุงทั้งคู่ก็ผ่านนาของทิดมีเพื่อนของพ่อทิดมีจึงทักว่าอ้าวกิติกลับมาเยี่ยมบ้านหรือลูกลุยนาลุยทุ่งผิวดำหมดรอเลยนะกิติหันไปตามเสียงจึงพูดว่าสวัสดีครับคุณลุงมาเป็นเพื่อนพ่อนะครับลุงมีมาทำอะไรครับวันนี้ทิดมีจึงตอบว่าอยู่เฉยๆมันน่าเบื่อเลยมาดูน้ำดูท่าหน้าข้าวบ้างนะแล้วลูกปิดเทอมหรือยังล่ะพิมพ์ก็ปิดเทอมแล้วนะอยู่ที่บ้านกับแม่เขานั่นแหละซึ่งพิมพ์เป็นลูกสาวของลุงทิดมีเพื่อนของพ่อนั่นเองในตอนเด็กๆก็เคยเล่นด้วยกันบ่อยๆที่ทุ่งนากิติจึงพูดตอบไปว่าเดี๋ยวว่างๆจะไปเที่ยวหาพิมพ์บ้างครับไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วตั้งแต่เรียนจบมัธยมลุงทิดมีพยักหน้าด้วยความเป็นดูถ้าจะไปบอกล่วงหน้าด้วยนาจะได้เตรียมของอร่อยๆไว้ให้กิติยกมือไหว้ขอบคุณแล้วพ่อก็คุยกับลุงทิดมีสักครู่ก็ออกเดินทางต่อจนถึงบ้านทานข้าวเย็นเสร็จแล้วกิติจึงพูดกับพ่อว่าพ่อครับขอไปบ้านตาสมแป๊บหนึ่งนะครับจะไปดูแกสักหน่อยว่าทำอะไรกับท่อนไม้2 ท่อนนั้นในคืนวันนี้พ่อพยักหน้าแล้วพูดว่าก็ไปสิลูกอย่าไปงมงายตามแกก็แล้วกันล่ะเพราะว่าบ้านของกิติกับบ้านลุงสมอยู่ไม่ไกลกันนั่นเองขับมอเตอร์ไซค์ใช้เวลาครู่เดียวก็ถึงแล้วพอกิติมาถึงบริเวณบ้านของตาสมก็สังเกตเห็นแสงไฟสลัวๆจากธูปเทียนในบ้านของแกส่งกลิ่นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณพอเดินขึ้นไปบนบ้านของตาสมแกหันมามองแล้วพยักหน้าและแกก็ท่องบริกรรมคาถาต่อไปอยู่อย่างนั้นกิติสังเกตได้ว่าแกนำไม้มาแกะสลักเป็นรูปเด็กรักยมแล้วมาวางลงในขันสำริดที่มีน้ำมันจันทร์บรรจุอยู่แกก็บริกรรมคาถาปลุกเสกและทำพิธีบวงสรวงวิญญาณรักยมซึ่งตามตำนานคือลัตตกุมารและยมกะกุมารข้อสำคัญของการปลุกเสกคือผู้ที่ทำพิธีนั้นจะต้องท่องมนต์คาถาปลุกรักยมจนเกิดเป็นนิมิตว่ารูปแกะสลักของเด็กทั้งสองลุกขึ้นมากระโดดโลดเต้นราวกับมีชีวิตและจิตวิญญาณจริงๆจึงเป็นอันใช้ได้กิติสังเกตเห็นตาสมท่องบริกรรมคาถานานพอสมควรแล้วแกก็นำรูปแกะสลัก
พร้อมด้วยน้ำมันจันทร์บรรจุลงในขวดจำนวน2 ขวดซึ่งดูแล้วมีลักษณะเป็นไม้แกะสลักเป็นรูปตุ๊กตาไทยขนาดจิ๋วไว้ผมจุกนุ่งผ้าโจงกระเบนไม่ใส่เสื้อที่ถูกบรรจุไว้ในขวดนั้นเวลาผ่านไปเราสัก3 ทุ่มกว่าแกก็หยุดทำพิธีกรรมแล้วส่งรักยมขวดจิ๋วซึ่งมีไม้ที่หาได้ในวันนี้และมีน้ำมันจันทร์บรรจุอยู่ข้างในส่งกลิ่นหอมอบอวลให้กิติ1 ขวดด้วยความเอ็นดูแล้วพูดว่าอ้าวไอ้หลานชายตาเอาให้เองไว้คุ้มกายและจงรักษามันไว้ให้ดีมันจะช่วยเองสำเร็จการงานในอนาคตภายภาคหน้ากิติยกมือไหว้กล่าวขอบคุณตาสมได้รับลักยมขวดจิ๋วไว้ในมือตาสมจึงกล่าวอีกว่าวันแรกที่เองนำลักยมเข้ามาอยู่ในบ้านต้องจุดธูป16 ดอกเพื่อบอกเจ้าที่ในบ้านของเองก่อนและแนะนำลักยมให้รู้จักคนในบ้านจากนั้นเป็นต้นไปก็ถือว่าลักยมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแล้วซึ่งในการเลี้ยงลักยมนี้เวลาจะทานข้าวก็จะต้องเรียกให้ทานด้วยมันพูดคุยกับพวกเขารักเขาเหมือนลูกเวลาจะไปไหนมาไหนก็เรียกให้ไปด้วยอุทิศส่วนกุศลให้กับเขาบ่อยๆโดยบอกให้อนุโมทนาบุญด้วยและมีการเส้นไหว้ตามโอกาสโดยเส้นด้วยข้าวสวยปากหม้อน้ำสะอาดและอาหารต่างๆที่ผ่านไฟหรือที่สุกแล้วรวมถึงของเล่นเด็กๆแล้วแต่โอกาสเมื่อกิติรับลักยมขวดจิ๋วของตาสมมาแล้วตามเด็กสมัยใหม่ก็ไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องเหล่านี้สักเท่าไหร่นักพอเวลาล่วงผ่านไปจนดึกกิติก็ลาลุงสมกลับบ้านซึ่งกิติสังเกตได้ว่าระหว่างทางที่ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านมีคนมองมายังตนอย่างแปลกๆตลอดเส้นทางที่ขับรถกลับบ้านพอใช้เวลาสักพักกิติก็ขับมอเตอร์ไซค์มาถึงบ้านและได้ทำตามขั้นตอนที่ตาสมได้แนะนำให้ทุกประการเวลาผ่านไปจนถึงกลางดึกกิติได้เข้านอนแล้วฝันว่ามีเด็ก2 คนมัดจุกน่ารักแต่งกายชุดไทยโบราณมาเล่นที่เตียงและวิ่งไล่ซุกซนตามประสาเด็กๆและก็ขึ้นมานอนบนเตียงหนุนแขนกิติอย่างเรียบร้อยทั้ง2 คนกิติตกใจตื่นขึ้นกลางดึกเปิดไฟในห้องนอนมองซ้ายมองขวาด้วยความตกใจแต่ก็พบแต่ความว่างเปล่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราฝันไปหรือเนี่ยสงสัยคุยกับตาสมเยอะไปละมั่งวันนี้แล้วกิติก็นอนต่อไปเป็นปกติถึงเช้าแต่ก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเวลาผ่านไปกิติได้เรียนจบสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีในคณะเกษตรศาสตร์เกียรตินิยมอันดับ1ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวมากที่จะได้ถ่ายรูปตอนรับปริญญาซึ่งในปีนั้นเป็นปีที่โชคดีมากที่เมื่อได้เรียนจบการศึกษาแล้วจะได้เข้ารับปริญญาบัตรในปีเดียวกันพ่อกิติพูดว่าพ่อมีความภาคภูมิใจในตัวลูกมากนะที่ได้เรียนจบและสำเร็จการศึกษาท้องทุ่งนาของเราได้สร้างปริญญาได้สร้างโอกาสให้กับลูกของพ่อแล้วกิติได้ยินดังนั้นรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากและพ่อได้พูดขึ้นอีกว่าการที่เจ้าได้เรียนจบและรับใบปริญญาบัตรในวันนี้เป็นความสำเร็จในบันไดชีวิตขั้นต้นเท่านั้นแต่เจ้าจะต้องไปต่อสู้เพื่อหาทำงานเพื่อเลี้ยงชีพในอนาคตต่อไปดังนั้นจงอย่าประมาทและให้จำคำของพ่อให้ดี 1. พบคนดี 2. เรียนรู้จากคนดี 3. คิดให้เป็นคนดี 4. ปฏิบัติให้เป็นคนดีแล้วชีวิตของเจ้าจะไปในแนวทางที่ดีกิติเมื่อได้ยินผู้เป็นพ่อได้กล่าวสอนจึงพูดขึ้นว่าครับผมจะจำคำของพ่อ4 ข้อนี้ไว้และท่องให้ขึ้นใจและนำไปใช้ในชีวิตครับเวลาผ่านไปมีการเปิดสอบเป็นข้าราชการหลายอัตราหลายตำแหน่งในสายงานที่กิติได้ร่ำเรียนมาทั่วประเทศกิติก็ได้ทำการสมัครสอบและในช่วงที่รอสอบนั้นก็ได้ทำการอ่านทบทวนตำราหนังสือทุกวันจนมาถึงวันหนึ่งกิติได้หอบหนังสือมาเที่ยวที่บ้านของพิมพ์ซึ่งเป็นลูกของลุงมีเพื่อนของพ่อสวัสดีครับลุงมีพิมพ์อยู่บ้านไหมครับผมเอาหนังสือติวข้อสอบมา
มาให้ครับลุงมีเห็นดังนั้นอ้าวกิติเข้ามาในบ้านก่อนไปไงมาไงแล้วเนี่ยวันนี้มาถึงที่นี่ได้ผมเอาหนังสือติวสอบมาให้พิมพ์นะครับเห็นพิมพ์ก็จะไปสมัครสอบข้าราชการเหมือนกับผมลุงมียิ้มพยักหน้าด้วยความพอใจเพราะว่าเด็กทั้งสองคนก็โตและเล่นมาด้วยกันตั้งแต่เด็กจนมาถึงเติบใหญ่สำเร็จการศึกษาพิมพ์เอ้ยกิติมาหานะลูกเสียงดังมาจากห้องครัวชัดเจ๋วกังวานตอบไปว่าค่ะพ่อเดี๋ยวพิมพ์ออกไปเตรียมกับข้าวแป๊บนึงกิติมาหาที่บ้านเหรอจ๊ะสักพักพิมพ์ก็ยกสำรับกับข้าวออกมายิ้มแย้มแจ่มใสและพูดทักทายว่ากิติลมอะไรพัดมาเนี่ยมาทานข้าวด้วยกันแล้วพิมพ์ก็จัดสำรับกับข้าวหลายอย่างบนโต๊ะพ่อของพิมพ์บอกว่าพวกเจ้านั่งกินกันที่นี่กันตามสบายเลยนะเดี๋ยวพ่อกับแม่จะเข้าไปกินในครัวเพื่อลูกๆจะได้คุยกันสะดวกตามสบายเลยนะกิตินึกเสียว่าเป็นบ้านของลูกละกันแล้วพ่อกับแม่ของพิมพ์ก็เดินไปที่ห้องครัวจัดสำรับทานข้าวที่นั่นโดยให้กิติและพิมพ์ลูกสาวของตนนั่งทานข้าวที่ห้องรับแขกกิติจึงพูดว่าเราเอาหนังสือตำราติวข้อสอบมาให้พิมพ์อ่านนะเพื่อจะเป็นแนวทางได้บ้างขอบใจเธอมากนะกิติไม่อยากจะเชื่อว่าเวลาได้ผ่านไปเร็วมากนึกถึงตอนเด็กๆนะตอนเรายังเล่นด้วยกันทั้งสองได้คุยกันอย่างสนิทชิดเชื้อเป็นกันเองจนเวลาได้ผ่านไปบ่ายคล้อยกิติจึงได้ล่ำลาลุงมีและป้าแม่ของพิมพ์เพื่อกลับบ้านเตรียมอ่านหนังสือในภารกิจของแต่ละวันของตนซึ่งในช่วงนี้พ่อของกิติไม่ให้ไปช่วยในนาข้าวเพราะอยากให้ลูกชายได้อ่านหนังสือได้อย่างเต็มที่เวลาผ่านไปมาถึงวันสอบข้อเขียนกิติได้พกลักยมของตาสมใส่กระเป๋าเสื้อไปด้วยยกมือพนมมืออธิษฐานจิตว่าลักเอ๋ยยมเอ๋ยขอจงให้พ่อได้สอบผ่านข้อเขียนด้วยเถิดสาธุแล้วกิติจึงลงมือทำข้อสอบในการทำข้อสอบครั้งนี้จะเป็นที่กิติได้อ่านหนังสือมาเยอะหรือว่าลักยมช่วยหรือไม่นั้นไม่แน่ชัดเพราะว่ากิติทำข้อสอบได้แทบทุกข้อในเวลาอันรวดเร็วก่อนหมดเวลาสอบเป็นชั่วโมงด้วยซ้ำแต่ชำเลืองดูเพื่อนที่สอบด้วยกันข้างๆต่างหน้านิ้วคิ้วขมวดบางคนก็หมุนปากกาชี้ข้อไหนกาข้อนั้นบ้างบางคนง่วงหลับสับประงกในสนามสอบก็มีเห็นแล้วก็อดขำลึกๆเพราะมีหลายเรื่องมากมายในสนามสอบแห่งนี้ที่น่าขำและอดหัวเราะเสียไม่ได้พอถึงเวลาประกาศสอบชื่อของกิติสอบได้เป็นอันดับหนึ่งในจำนวนคนสอบหลายหมื่นคนทำให้พ่อและแม่ของกิติดีใจมากพ่อดีใจกับลูกด้วยนะกิติที่สามารถสอบได้แถมเป็นลำดับที่หนึ่งเสียด้วยฮ่าพ่อหัวเราะชอบใจและคุยกับแม่ลูกของเราจะได้เป็นข้าราชการแล้วนะแม่เอ้ยไม่เสียแรงที่เราได้ฟูมฟักเขามาเป็นอย่างดีแล้วพ่อกับแม่ก็พากันไปทำงานที่นาข้าวเหมือนเช่นทุกวันด้วยรอยยิ้มที่เบิกบานแจ่มใสเวลาผ่านไปกิติก็ได้บรรจุเป็นข้าราชการเป็นเกษตรอำเภออยู่กรมส่งเสริมการเกษตรตรงตามสายงานที่ได้ร่ำเรียนมากิติพกลักยมนี้ติดตัวไว้ตลอดซึ่งในการทำงานจะต้องพบปะกับชาวบ้านชุมชนเกษตรกรในทุกพื้นที่ชาวบ้านต่างรักใคร่และชื่นชมกิติเป็นอย่างมากซึ่งกิติได้บรรจุเป็นข้าราชการเป็นเกษตรอำเภอในอำเภอของตนเองและได้รับรู้ปัญหาต่างๆของชุมชนในบ้านเกิดเพิ่มมากขึ้นและหาวิธีแก้ไขให้กับผลผลิตแทบทุกอย่างจนทำให้เป็นที่ยอมรับรักใคร่ของชาวบ้านและชุมชนตลอดจนถึงผู้บริหารและเพื่อนร่วมงานในสังกัดหน่วยงานของตนจึงทำให้การเจริญเติบโตทางราชการของกิติมีความรวดเร็วและประจักษ์ต่อสายตาทุกคนมีวันหนึ่งพิมพ์ได้เดินมาหาที่ทำงานของกิติและพูดว่ากิติเธอสบายดีไหมกิติได้ยินเสียงอันคุ้นเคยจึงหันกลับไปมองเห็นพิมพ์แต่งกายชุดข้าราชการอ้าวพิมพ์เธอดูดีมากเลยลมอะไรพัดมาเนี่ยนั่งลงก่อนแล้วกิติดันเก้าอี้ให้พิมพ์เพื่อนที่คุ้นเคยนั่งพิมพ์จึงพูดว่ากิติเธอดูดีมากหล่อเชียวนะเดี๋ยวนี้นะกิติได้ยินดังนั้นรู้สึกอายและพูดขึ้นว่า
ท่านปลัดอำเภอมีอะไรให้เรารับใช้ครับ แล้วทั้งสองคนก็หัวเราะกันเหมือนเช่นเคย พิมพ์จึงพูดว่า เราจะมาขอให้เป็นวิทยากรให้กับเกษตรกรน่ะ เธอว่างไหม สำหรับพิมพ์แล้วเราว่างเสมอนะ จะให้ไปวันไหนแจ้งมาได้เลย ทั้งสองก็คุยกันอย่างสนิทสนม เวลาผ่านไปสักพัก พิมพ์จึงล่ำลาขอตัวกลับไปทำงานที่อำเภอ เวลาผ่านไปถึงวันที่จัดกิจกรรม กิติพบว่ามีชาวบ้านเป็นจำนวนหลายร้อยคนมาร่วมกิจกรรมและรอคอยนั่งฟังที่ศาลาอเนกประสงค์ที่ว่าการอำเภอ กิติจึงพูดว่า สวัสดีครับแม่พี่น้องทุกท่าน ผมชื่อกิติครับ เกษตรอำเภอของพ่อแม่พี่น้องทุกคนคงจะคุ้นเคยและเห็นหน้าค่าตากันแล้วนะครับที่ผ่านมา ในวันนี้ผมจะมาให้ความรู้กับทุกท่าน ซึ่งเป็นหัวใจของเกษตรกรนะครับ แต่เป็นจุดที่ทุกท่านอาจจะมองข้ามไป ผมจะพูดถึง NPK นะครับ เป็นปุ๋ยที่ทุกท่านได้ใช้กันทั่วไปและมีขายในท้องตลาด แต่ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงปุ๋ยใกล้ตัวของเราที่ทุกคนรู้จักกันดี เริ่มต้นที่คำว่า N ก่อนนะครับ ซึ่งย่อมาจากไนโตรเจน มีสรรพคุณบำรุงใบทำให้พืชเจริญเติบโตมีสีเขียวสำหรับมูลสัตว์ที่มีไนโตรเจนที่หาได้ใกล้ตัวเราทั่วไปก็คือขี้วัวครับ ต่อมาคำว่า P ฟอสฟอรัสช่วยการเจริญเติบโตของระบบรากส่งเสริมการออกดอกและติดเมล็ดได้เหมาะสำหรับพืชประเภทหัวเช่นขิงข่ามันสำปะหลังมันเผือกเป็นต้นสำหรับมูลสัตว์ที่มีฟอสฟอรัสที่หาได้ใกล้ตัวเราทั่วไปก็คือขี้หมูครับ ต่อไป K โพแทสเซียมช่วยลำเลียงน้ำตาลและแป้งเพิ่มน้ำหนักผลผลิตสูงป้องกันอาการเหี่ยวของพืชช่วยให้พืชต่อต้านต่อโรคต่างๆและช่วยให้พืชทนต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมเช่นสภาพแล้งเพิ่มรสชาติความหวานสำหรับมูลสัตว์ที่มีโพแทสเซียมที่หาได้ใกล้ตัวเราทั่วไปก็คือขี้ไก่ครับ ทีนี้เราจะมาสรุปเพื่อให้เกษตรกรได้จำง่ายๆท่องตามผมนะครับขี้หมูกินหัวขี้วัวกินใบขี้ไก่กินผลแล้วชาวบ้านทุกคนก็ท่องตามกันอย่างสนุกสนานผิดถูกบ้างก็จดจำและหัวเราะกันไปลุงมีหนึ่งในผู้เข้าร่วมกิจกรรมนั้นพูดขึ้นกับผู้ร่วมกิจกรรมคนอื่นว่าข้าดีใจนะที่เด็กสมัยนี้สามารถเรียนรู้ในแนวทางของตนและถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเราได้ซึ่งเรานั้นทำมาทั้งชีวิตและอาจมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปสิวะถึงว่ามะนาวที่บ้านข้ากำลังออกดอกไอ้เราก็หวังดีก็เอาขี้วัวใส่ดอกร่วงหมดทั้งต้นดันผลิยอดแทน กิติได้ถามคนหนึ่งที่ร่วมกิจกรรมว่าถ้าแมลงปอเป็นร้อยๆบินอยู่เหนือทุ่งนาของเราบ่งบอกถึงอะไรครับลุงวินัยจึงตอบอย่างมั่นใจว่าเป็นเพราะท้องทุ่งของเราอุดมสมบูรณ์อากาศดีครับทุกคนก็แสดงวิสัยทัศน์กันต่างๆนานากิติจึงบอกกับทุกคนว่านั่นเป็นสัญญาณของเพลี้ยไฟกำลังมาเยือนทุ่งนาของท่านนะครับเพราะแมลงปอจะบินโฉบกินเพลี้ยไฟบนนาข้าวของท่านนั่นเองทุกคนก็หัวเราะในคำตอบของตนเองและหัวเราะในคำตอบของลุงวินัยกันอย่างสนุกสนานกิติจึงถามลุงอุดมว่าคำว่ากข6กข7คืออะไรครับลุงอุดมตอบอย่างมั่นใจว่าเป็นชื่อของพันธุ์ข้าวที่ปลูกครับอย่างลุงปลูกข้าวเจ้ากข15นะกิติจึงพูดว่าลุงอุดมก็ตอบถูกนะครับแต่ไม่ถูกทั้งหมดผมจะบอกให้นะครับคำว่ากขแปลว่ากรมการข้าวส่วนหมายเลขกำกับถ้าเป็นเลขคี่ก็จะถือว่าเป็นข้าวเจ้าครับส่วนข้าวเหนียวจะเป็นเลขคู่หรือมากกว่านั้นแล้วแต่พันธุ์ข้าวพอทุกคนได้ฟังคำตอบก็ถึงบางอ้อพอหลายวันต่อมากิติอยู่ที่บ้านได้ฝันถึงลักโยมของตาสมที่ให้มาว่าเด็กชายทั้งสองมาขออนุญาตเพื่อจะไปเกิดใหม่ในภพภูมิอื่นที่ดีขึ้นเพราะที่ผ่านมากิติได้ทำบุญทำกุศลอยู่สม่ำเสมอและอุทิศส่วนกุศลให้ไม่ได้ขาดจึงทำให้ลักโยมมีความกล้าแข็งมีแรงบุญที่แก่กล้ากิติพอตื่นขึ้นมาแต่เช้ารีบไปหาลุงสมที่บ้านทันทีและพูดว่าตาสมลักโยมมาเข้าฝันผมว่า
จะขอไปเกิดใหม่ผมจะต้องทำอย่างไรบ้างครับตาสมได้ยินดังนั้นจึงพูดว่าแสดงว่าเองได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลอยู่สม่ำเสมอไม่ได้ขาดเป็นแน่จึงทำให้พวกเขามีแรงบุญหนุนนำและทำให้เจ้าประสบความสำเร็จในชีวิตที่ผ่านมาก็ไม่ยากหรอกนะจุดธูป16 ดอกอธิษฐานจิตกรวดน้ำทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาไปนั่นแหละกิตติได้ยินดังนั้นจึงทำตามที่ตาสมบอกและนำลักยุมที่บรรจุขวดขนาดจิ๋วนั้นออกมาแยกจากกันและนำไปฝังดินไว้ต่อมากิตติก็ไม่ได้ฝันถึงลักยมทั้งสองอีกเลยในวันต่อมาพ่อจึงพูดกับกิตติว่าลูกเอ้ยพ่อกับแม่อยากจะอุ้มหลานแล้วล่ะเมื่อไหร่จะมีแฟนกับเขาสักทีแล้วเนี่ยหูพิมพ์เป็นไงชอบเขาไหมล่ะลูกกิตติได้ยินดังนั้นรู้สึกเขินอายแล้วพูดว่าเราเป็นเพื่อนกันโตมาด้วยกันนะพ่ออีกอย่างพิมพ์เขาอาจจะมีแฟนแล้วก็เป็นได้เพราะเขาเป็นถึงปลัดอำเภอพ่อกิตติได้ยินดังนั้นจึงรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของลูกชายจึงหัวเราะและพูดว่าไม่ต้องเป็นห่วงถ้าลูกชอบพิมพ์เขาพ่อจะไปทาบทามให้เองฮ่าฮ่าฮ่าป้าแม่แล้วก็พ่อไปบ้านทิศนี้กันแล้วพ่อกับแม่กิตติก็พรวดพลาดลงจากบ้านไปทันทีกิตติพูดอย่างไรก็ไม่ฟังจึงลำพันพูดกับตัวเองว่าเขาว่าวัยรุ่นใจร้อนแต่คงใช่กับพ่อและแม่ของเราไม่ได้แล้วล่ะไม่รู้ว่าผลจะเป็นอย่างไรเนาะพ่อและแม่ของกิตติก็เดินทางมาถึงบ้านทิศมีเพื่อนของพ่ออ้าวเพื่อนรักลมอะไรพัดมาแล้วเนี่ยมาแพ็คคู่เลยเชียวขึ้นมาบนบ้านก่อนข้าดีใจมากจะได้พบกันในวันนี้พ่อและแม่ของกิตติขึ้นไปบนบ้านแล้วพิมพ์ก็เอาน้ำเย็นมาให้แล้วพูดว่ากิตติไม่มาด้วยเหรอจ๊ะวันนี้กิตติอยู่ที่บ้านนั่นแหละเห็นเอางานมาตรวจที่บ้านเหมือนเด็กๆต้องทำการบ้านส่งครูอะไรอย่างนั้นน่ะแล้วทุกคนก็หัวเราะชอบใจทิศมีพ่อของพิมพ์จึงพูดว่าว่าแต่เพื่อนรักมาหาข้าที่บ้านในวันนี้คงมีธุระอื่นเป็นแน่มีอะไรหรือเปล่าข้าจะพูดตรงๆเลยนะจะมาทาบทามหนูพิมพ์ให้กับกิตติมันอยากจะมีหลานไว้อุ้มเต็มทนแล้วเพื่อนจะว่าอะไรทิศมียิ้มและถามลูกสาวว่าพิมพ์คิดอย่างไรกับกิตติเขาล่ะลูกแต่พ่อก็ว่ากิตติเขาก็เป็นคนดีมากนะเจ้าทั้งสองเหมาะสมกันอยู่เห็นกันมาตั้งแต่เล็กแต่เด็กพิมพ์ซึ่งเป็นปลัดอำเภอพูดจาฉะฉานมาโดยตลอดกับชาวบ้านและกับประชาชนแต่พอมาถึงคำถามนี้กลับรู้สึกอายบอกไม่ถูกพ่อก็กิตติเขาจะคิดอย่างไรกับหนูล่ะหนูจะไม่รู้กับเขาหรอกหรือผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเมื่อได้ยินคำตอบของหนูพิมพ์ก็รับรู้ถึงคำตอบที่ซ่อนความในแฝงอยู่พ่อกิตติจึงพูดว่าแม่ไปตามกิตติที่บ้านมาหน่อยไปแล้วแม่ของกิตติก็เดินทางออกไปทันทีพอไม่นานกิตติกับแม่ก็มาถึงบ้านของพิมพ์กิตติรู้สึกเขินอายมากเมื่อเจอหน้าพิมพ์แต่ก็ต้องข่มใจเอาไว้และกล่าวสวัสดีทักทายกับทุกคนอย่างนอบน้อมพ่อของพิมพ์พูดว่าอ้าวท่านเกษตรอำเภอว่าไงเล่าคิดอย่างไรกับลูกสาวพ่อแล้วเนี่ยกิตติได้ยินดังนั้นจึงพูดและมองหน้าของพิมพ์ว่าผมก็ชอบพิมพ์มาตั้งนานแล้วครับแต่ไม่กล้าที่จะจีบเพราะเกรงว่าจะเสียคำว่าเพื่อนไปเฮ้ยเพื่อนอะไรกันเล่าน้องจะมาเป็นลูกเขยพ่อไม้ทุกคนได้ยินดังนั้นต่างหัวเราะด้วยความชอบใจและในเวลาต่อมาทั้งสองก็ได้ครองคู่กันอย่างมีความสุขสังคมไทยเป็นสังคมที่แตกต่างกันในวัฒนธรรมเราเกิดมาในยุคสมัยนี้มีการเข้าถึงข้อมูลต่างๆมากขึ้นดังนั้นจึงใช้วิจารณญาณในการรับรู้รับฟังในเรื่องต่างๆมากขึ้นในขณะที่พุทธศาสนาเน้นที่การชำระจิตใจของปัจเจกในขณะที่ปัจเจกก็ยังคงมีจิตใจที่อ่อนแอและมีกิเลสก็ยังคงต้องพึ่งพลังเหนือธรรมชาติในการดลบันดาลให้ตนเองสมความปรารถนาขอกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องติดตามสตอรี่ด้วยนะครับ